หรือไม่รอรอหรือไม่รอรอไหมเล่าสิคือไลฟ์ของคาริน4 เดือนกว่าก ระเป๋าใช้กันหมดหรือยังคะมาแล้วทุกเป็นยังไงราคาดีแบบไม่สามารถหาที่ไหนได้ยังไงอีกบอกบุ๋มสิหาแค่ที่นี่และจะบอกว่ารุ่นที่มีอ่ะทำไมเป็นรุ่นใหม่น่ารักมากทุกคนเห็นแบ็คแพ็คตรงนั้นไหมเห็นเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาและราคาดีงามสุดๆคารินในราคาหลักต่อวันนี้คารินที่เห็นราคาส่วนใหญ่มาไม่ถึง 2,000 บาทว้ายคือยังไงก็ต้องกดวันนี้แหละยังไงอ่ะทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์ก่อนขอแชร์ด้วยไม่งั้นไม่ขึ้นแล้วจริงๆที่หนูสะพายน่ารักใช่ไหมแล้วมีหลายสีมากยังไม่ขายปัดก่อนทุกคนเสียงชัดไหมเธอเร็วๆแล้วน้ำหนักเบาไหนขอสำเนียงการออกเสียงชื่อรุ่นที่ถูกต้องคิดอะไม่ถูกต้องอะไรอะดังกว่านี้พีทหยุดลองนำคีราเขาบอกว่ามันออกตามนี่คือถามแชทเลยว่ามันออกเสียงยังไงคีราเหรอหรือว่าอะไรจริงๆเขาบอกว่าคีรานี่เขารอกดใบนี้กันเลยรอกดใบนี้เลยเหรอใครเข้ามาราคาดีขอ100 แชร์เราเริ่มเลยขอแค่100 แชร์เราแล้วใจไม่พอแล้วใจเดี๋ยวมันมาเองเขาแชร์มาก่อนแต่ใจเราไม่เคยมานานใจใครคะใจนั้นฉันยังไม่มานานมากทุกคนไม่มีใจให้เราเลยเหรอใจเขามีให้คนอื่นไปแล้วพีทแล้วหนูมีใจให้เขายังพีทเก่าเกินไปสำหรับทุกคนแล้วเอาสารเหมือนกันนะขอตัวก่อนนะครับพีทมาแป๊บนึงแล้วพีทก็เก่าแล้วไม่น่าเลยมีของใหม่มาเต็มไปหมดเลยพีทไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะพีทร้อนเหรอใช่เพราะว่าเสื้อหนามากทุกคนขอ100 แชร์เราจะเอาของขึ้นเอางี้ตอนนี้1,000 กว่าคนแค่คนละ1 แชร์เราเกิน100แล้วแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่59 แชร์อยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าพีทเก่าเดี๋ยวผมช่วยแชร์1 คนผมจะเป็น1 คนนั้นที่ช่วยแชร์โอเคไหม